วยครับธรรมชาติสวยดีเลยครับวิวครับ360องศาทางโน้นครับได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆที่นักวิ่งไปตามเส้นทางนี้ครับไปน้ำตกได้ทางโน้นวิวสวยครับด้านล่างจากจุดสตาร์ทนู่นเลยครับขึ้นมาวันนี้ก็จะเข้าเส้นชัยก็อีก20 กว่ากิโลครับขึ้นมาจากพื้นถนนขึ้นนี่มา10 กิโลแล้วอีก20 กว่ากิโล22 กิโลเข้าเส้นชัยที่เทศบาลครับสถานที่จุดสตาร์ท